ในขณะที่ข่าวสารต่างประเทศก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับเราเริ่มต้นกันกับกรณีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมหลังจากที่มีการรายงานข่าวกันออกมาก่อนหน้านี้ว่ารัสเซียเนี่ยมีการใช้ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเข้าไปโจมตีพื้นที่ของกรุงเคียฟแล้วก็โรงพยาบาลเด็กจนทำให้เด็กและก็มีคนได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตกันไปรัสเซียออกมาปฏิเสธนะครับว่าพวกเขาไม่ได้โจมตีโรงพยาบาลแต่เป็นเพราะการสกัดกั้นขีปนาวุธของยูเครนนั้นเนี่ยทำให้เกิดเหตุเนี่ยครับมันตกลงไปในพื้นที่ที่เป็นชุมชนและทำให้คนเสียชีวิตล่าสุดครับคุณผู้ชมครับกระทรวงกลาโหมรัสเซียออกแถลงการนะครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถยิงสกัดโดรนได้ทั้งหมด38 ลำในแคว้นรอสต็อฟทางภาคใต้ของประเทศนะครับรวมถึงมีการยิงเพิ่มอีก21 ลำและแคว้นคูสอีก7 ลำทั้ง2แคว้นนั้นมีพรมแดนติดกับยูเครนจากข้อมูลหน่วยงานตำรวจรัสเซียเนี่ยบ่งชี้นะครับว่ายูเครนนั้นมีการโจมตีคลังน้ำมันของรัสเซียจนได้รับความเสียหายในขณะที่แคว้นวอลโกกราดนะครับทางด้านอันเดรโบชารอฟผู้ว่าแคว้นเนี่ยก็เปิดเผยว่าสถานีไฟฟ้าย่อย2 แห่งได้รับความเสียหายคลังน้ำมันเกิดเพลิงไหม้จากเศษซากของโดรนที่ถูกระบบต่อต้านภัยทางอากาศยิงสกัดกั้นนะครับในขณะที่แคว้นเบลโกรอดนั้นก็มีผู้เสียชีวิต1 รายบาดเจ็บอีก2 รายทางด้านยาเซสลาฟกราสคอฟผู้ว่าการแคว้นเบลโกรอดเปิดเผยนะครับว่ามีบ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายหลังจากการโจมตีและระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถยิงสกัดโดรนได้อย่างน้อย3 ลำด้วยกันเหตุข้างต้นเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนประกาศนะครับว่าจะมีการล้างแค้นรัสเซียจากกรณีโรงพยาบาลเด็กในกรุงเคียฟนั้นได้รับความเสียหายจากการโจมตีของรัสเซียครับและแม้ว่ากระทรวงกลาโหมรัสเซียนะคะจะออกมาปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะว่าไม่ได้มีการกำหนดเป้าหมายไปที่โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนแต่ว่าคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้มีการหารือกันนะคะก็คือหนึ่งในเป้าหมายที่มีการรายงานว่ากองกำลังของรัสเซียนั้นไปโจมตีโรงพยาบาลเด็กในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนอย่างผู้แทนถาวรของสหราชอาณาจักรประจำสหประชาชาติบาบาร่าวูดเวิร์นก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นขอประนามการกระทำของรัสเซียในการโจมตีโรงพยาบาลขณะที่สหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเอกวาดอร์สโลวาเกียแล้วก็รวมไปถึงอเมริกานั้นกำลังร้องขอให้มีการประชุมถึงประเด็นเรื่องนี้ทางด้านของอันโตนิโอ กูเตเรสค่ะเลขาธิการสหประชาชาติก็เช่นเดียวกันออกมาประนามการกระทำของรัสเซียแล้วบอกเลยว่าการโจมตีโรงพยาบาลเด็กและก็สถานพยาบาลอีกแห่งหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเพราะว่าการโจมตีพลเรือนวัตถุของพลเรือนนั้นเป็นสิ่งต้องห้ามตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วการโจมตีนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้จะต้องมีการยุติลงทันทีขณะที่ผู้นำของสหรัฐอเมริกาอย่างโจไบเดนนะคะมีการระบุเพิ่มเติมเลยว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมีการพูดคุยกับทางด้านของนาโต้เรื่องของการประกาศมาตรการใหม่ในการเสริมสร้างการป้องกันทางอากาศของยูเครนก็สอดคล้องกันกับที่ผู้นำยูเครนเรียกร้องให้พันธมิตรมีการส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมด้วยค่ะครับในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับทางด้านวิกเตอร์ ออร์บานนายกรัฐมนตรีของฮังการีเนี่ยครับหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งเป็นประธานหมุนเวียนของสหภาพยุโรปหลังจากนั้นเพียง1 วันเนี่ยวิกเตอร์ ออร์บานก็เดินทางไปเยือนกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนและเป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดสถานการณ์ความขัดแย้งนะก็ไปพูดคุยกับวลาดิเมียร์เซเลนสกี้แล้วก็ไปบอกว่าขอให้มีการหยุดยิงนะครับเพื่อที่จะนำพาไปสู่การเจรจายุติความขัดแย้งหลังจากนั้นเนี่ยครับทางด้านวิกเตอร์ ออร์บานก็เดินทางไปต่อที่กรุงมอสโกประเทศรัสเซียเพื่อไปพูดคุยกับทางด้านวลาดิเมียร์ปูตินพูดคุยถึงสถานการณ์เรื่องของความขัดแย้งนี่แหละคุณผู้ชมว่าจะคลี่คลายออกมาได้อย่างไรบ้างหลังจากนั้นครับวิกเตอร์ ออร์บานก็เดินสายต่อไปยังประเทศจีนครับไปเจอกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนแล้วก็ไปนำในข้อสันติภาพเนี่ยครับที่ผู้นำจีนเคยเสนอเอาไว้ก่อนหน้านี้เพื่อที่จะคลี่คลายกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นปรากฏว่าล่าสุดครับทางด้านในส่วนของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน ออกมาบอกนะครับว่าการเจรจาระหว่างวิกเตอร์ ออร์บานกับปูตินก่อให้เกิดการตำหนิในสหภาพยุโรปถึงการเดินทางเยือนรัสเซียของวิกเตอร์ ออร์บานไม่ได้รับการประสานงานกับยูเครนและกล่าวอีกว่าแม้ปูตินยอมพบกับวิกเตอร์ ออร์บานก็ไม่ได้หมายความว่าปูตินนั้นต้องการยุติสงครามเซเลนสกี้เน้นย้ำครับบอกว่ามีเพียงประเทศที่มีเศรษฐกิจที่แข็งแรงและประเทศที่มีกองทัพที่แข็งแกร่งกว่ารัสเซียเท่านั้นที่สามารถจัดการภารกิจเป็นคนกลางในการไกลเกลี่ยระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้มีประเทศแบบนี้อยู่ในโลกหรือเปล่าเขาถามแบบนี้ครับผมว่าไม่มีผมเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาและจีน
เป็นประเทศที่เป็นไปได้เท่านั้น ที่จะดำเนินการในการเป็นตัวกลางในการเจรจาแล้วก็บอกว่าวิกเตอร์ออร์บานนั้นเนี่ยไม่มีหน้าที่นะครับหรือว่าไม่สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจายุติความขัดแย้งได้แต่คือน่าสนใจนะฮะคุณผู้ชมคือวิกเตอร์ออร์บานเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยตอนที่เกิดความขัดแย้งกันแล้วตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่อะไรเนี่ยเขาก็อยู่เฉยๆแล้วก็บอกว่าเขาไม่ทำตามในสิ่งที่ยุโรปทำนะเขาไม่ทำตามในสิ่งที่นาโต้ทำนะเขาไม่เห็นด้วยแต่พอเขามีหน้าที่คือเป็นประธานหมุนเวียนของสหภาพยุโรปเขาเดินสายเลยนะในการที่จะคลี่คลายสถานการณ์แล้วก็ทุกๆฝ่ายด้วยใช่ครับในการพูดคุยกันนะคะอีกประเด็นเรื่องนึงค่ะจากการพบปะพูดคุยหารือกันระหว่างผู้นำรัสเซียแล้วก็ผู้นำอินเดียนะคะแม้ว่าการพูดคุยหารือนั้นจะมีการพูดคุยทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสันติภาพต่างๆแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันขณะเดียวกันนะคะมีการเปิดเผยด้วยว่าการเยือนทางนั้นพูดคุยกันผู้นำของรัสเซียกับผู้นำของอินเดียนั้นเนี่ยคือการเสริมสร้างสายสัมพันธ์มิตรภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาความไม่สมดุลทางการค้าระหว่างอินเดียกับรัสเซียแต่พอมีประเด็นเรื่องนี้ค่ะการที่ผู้นำทั้งสองประเทศมีการพูดคุยกันโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐออกมาแสดงความกังวลถึงการเยือนรัสเซียในครั้งนี้ของผู้นำอินเดียก็คือนเรนทราโมดีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยพยายามที่จะดึงอินเดียออกห่างจากรัสเซียนักวิเคราะห์หลายคนมองแบบนี้ค่ะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังมองว่าอินเดียเนี่ยเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์สำคัญในการต่อต้านจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกขณะที่ชาติตะวันตกพยายามใช้นโยบายทางการทูตเพื่อโดดเดี่ยวรัสเซียจากเวทีโลกและแม้ว่าจีนอินเดียประเทศในตะวันออกกลางแอฟริกาแล้วก็รวมไปถึงละตินอเมริกานั้นยังมีความสัมพันธ์หรือว่ารักษาความสัมพันธ์กับรัสเซียอยู่ตามปกติก็ตามค่ะในขณะที่วโลดิเมียร์เซเลนกี้นั้นก็ไปต่อว่าต่อขานนเรนทราโมดีด้วยนะเซเลนกี้บอกว่าน่าผิดหวังอย่างยิ่งที่ผู้นำประเทศประชาธิปไตยขนาดใหญ่ที่สุดของโลกไปสวมกอดกับอาชญากรมือเปื้อนเลือดที่กรุงมอสโกนะฮะนี่คือเรียกว่าตัววโลดิเมียร์เซเลนกี้เนี่ยก็หาเรื่องไปทั่วที่ผ่านมาเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าอินเดียนั้นเนี่ยแม้เขาไม่ประนามในฝากฝั่งของทางด้านรัสเซียและยังคบหาสมาคมในการซื้อน้ำมันซื้ออะไรต่างๆก็ตามเนี่ยแต่อินเดียก็ไม่เคยไปให้ร้ายยูเครนนะที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยเห็นอินเดียเนี่ยไปให้ร้ายยูเครนเลยแต่คราวนี้เนี่ยปรากฏว่าผู้นำยูเครนนั้นก็ไปต่อว่าต่อขานว่านี่ไงคุณเป็นประเทศประชาธิปไตยขนาดใหญ่ของโลกที่สุดของโลกด้วยแต่ไปจับมือกับอาชญากรสงครามนะอาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับอินเดียขึ้นมาได้นะครับสำหรับกรณีของวโลดิเมียร์เซเลนกี้ทีนี้นะครับไปดูความเคลื่อนไหวของนาโต้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับนาโต้เนี่ยกำลังมีการจัดการประชุมประจำปีอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับระหว่างวันที่9เนี่ยไปจนถึงวันที่13นะ12ในส่วนของเดือนกรกฎาคมนี้ปรากฏว่าล่าสุดนั้นมีการออกมาเปิดเผยนะครับว่านาโต้นั้นเนี่ยต้องการกองกำลังพิเศษเพิ่มอีก 35-50 กองพันเพื่อดำเนินการตามแผนป้องกันการโจมตีจากรัสเซียแต่ไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับคือถ้าเราพูดกันถึงกองพันหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีทหารเนี่ยประมาณ 3,000 ถึง 7,000 นายดังนั้นการสร้างหน่วยดังกล่าวเพิ่มอีก 35-50 กองพันเนี่ยถือเป็นความท้าทายเพราะต้องการกำลังทหารเพิ่มเนี่ยราวๆ 200,000 ถึง 350,000 คนเข้ามาประจำการในการรับมือภัยคุกคามจากรัสเซียนะครับในการประชุมสุดยอดที่ลิทัวเนียเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผู้นำนาโต้ก็เห็นพ้องกับแผนการป้องกันหลักครั้งแรกของกลุ่มในรอบกว่า30 ปีและก็คาดว่าได้รับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับแผนในกรุงวอชิงตันสัปดาห์นี้ในการประชุมสุดยอดเฉลิมฉลองครบรอบ75 ปีของนาโต้ทีนี้นักข่าวถามว่าผู้วางแผนทางทหารของกลุ่มพันธมิตรได้ระบุข้อกำหนดโดยละเอียดสำหรับกองทหารและอาวุธที่จะใช้ปกป้องพันธมิตรหรือไม่เจ้าหน้าที่รายนี้ตอบว่าการป้องกันทางอากาศและขีปนาวุธอาวุธพิสัยไกลการขนส่งตลอดจนรูปแบบการเคลื่อนพลทางบกขนาดใหญ่ถือเป็นสิ่งสำคัญลำดับต้นๆที่นาโต้นั้นกำลังเตรียมการในการที่จะรับมือกับทางด้านภัยคุกคามจากฝั่งของรัสเซียและก็บอกด้วยว่าการป้องกันทางอากาศถือเป็นความขาดแคลนที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ผู้วางแผนทางทหารของนาโต้นั้นกำลังให้ความสำคัญเนื่องจากสงครามในยูเครนได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของระบบป้องกันภัยทางอากาศในการที่จะปกป้องโครงสร้างพื้นฐานทางทหารและโครงสร้างพื้นฐานทางพลเรือนแล้วก็บอกว่าระบบดังกล่าวนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งโดยเฉพาะสำหรับเยอรมนีในฐานะศูนย์กลางการขนส่งที่สำคัญและพื้นที่จัดเตรียมในกรณีที่นาโต้นั้นอาจจะมีความขัดแย้งกับรัสเซียเยอรมนีนั้นมีระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตเนี่ย32 หน่วยในช่วงสงครามเย็นและถึงกระนั้นตอนนี้เยอรมนีนั้นต้องอาศัยการสนับสนุนเพิ่มเติมจากพันธมิตรนาโต้ปัจจุบันกองกำลังเยอรมนีลดลงจำหน่วยแพทริออตลดลงเหลือเพียง9 หน่วยหลังจากบริจาคไปให้กับยูเครนอีก3 หน่วย
และรัฐบาลได้เริ่มสั่งซื้อระบบแพทริอตและระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมเข้ามาในคลังอาวุธแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่ครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ